พรีวิวเทพสาวเจ้าเล่ห์โลกิก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโลกิจะเข้าวันที่30เมษายนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังกังวลใจว่าจะปั้นดีหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพรีวิวตัวละครแบบเป็นวิดีโอของตัวโลกิกันสักหน่อยหนึงก่อนดีกว่านะครับว่าตัวน้องนั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวพรีวิววิดีโอของน้องเนี่ยครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยซึ่งจะออกแนวทีมแบบเขียวๆนะและในส่วนของสำคัญนะครับที่หลายๆคนเนี่ยคงจะรอคอยกันก็คือในส่วนของตัวโค้ดนะครับที่มีใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะเอาไปใส่กันได้และสำหรับคนที่จะปั้นตัวโลกิที่จะเข้าในวันที่30เมษายนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีวิธีทำให้ดาวเราเนี่ยสามารถพัฒนาตัว EX เนี่ยแบบได้ไกลโคตรอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีของผมกันเลยดีกว่าว่าเราเลือกปั้นโลกิปุ๊บเนี่ยเราจะได้ดาวแบบรวดเร็วหรือเราจะได้ทำดาวเนี่ยแบบรวดเร็วได้ยังไงนะครับมันมีวิธีอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหลักๆนะสำหรับคนที่เลือกปั้นโลกิเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็คือเราเลือกไม่ได้นะครับระหว่างตัวอาร์ทิมิสหรือว่าเราจะเลือกเป็นโลกิดีซึ่งถ้าเราเลือกเป็นโลกิเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมกังวลใจกันแบบแน่ๆเลยก็คือตัวโลกิอ่ะมันเป็นตัวธาตุกระดูกนะครับบวกกับธาตุลมใช่ไหมทีนี้มันจะไปซ้ำกับตัวจริงที่มีธาตุเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วมันเป็นดาเมจหลักของเราด้วยดังนั้นนะครับในตัวโลกิเนี่ยมันก็เลยอาจจะกังวลใจแน่นอนว่าถ้าเราเลือกมาแล้วมันจะซ้ำตัวดาเมจหลักของเราก็คือตัวจริงนั่นเองอันนี้คือข้อเสียอย่างตัวอาร์ทิมิสเนี่ยมันเป็นตัวละครธาตุมืดซึ่งเราสามารถเอาไปลงหอมืดอะไรได้แล้วอีกอย่างหนึ่งมังกรเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปเล่นแบบว่าเป็นมังกรมืดอะไรแบบเนี้ยก็สามารถปั้นได้แต่ถ้าเราเอาตัวของตัวโรกิมาเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะต้องกังวลใจกันเลยก็คือในเรื่องของการใช้มังกรถ้าคนที่เล่นแบบว่าไม่ได้สนหอธาตุเล่นได้นะครับก็1ละอีฟริตนะครับคุมทีมน้ำไว้ใช่ปะแล้วในส่วนของตัวโลกีเนี่ยเราก็จะเอาไปเล่นนะครับกับทีมเขียวนะครับซึ่งสามารถเล่นได้จะเล่นกับกระดูกก็เล่นได้คือต้องสลับเอาเองว่าเราจะเอาจริงเนี่ยไว้ทีมเขียวหรือว่าจะเอาไว้ทีมกระดูกแล้วตัวโลกิเนี่ยเราจะเอาไว้ทีมเขียวหรือทีมกระดูกก็แค่นั้นนั่นเองทีเนี้ยมันก็ครบ3ทีมนะครับแต่มันอาจจะลงหอมืดไม่ได้ก็แค่นั้นนั่นเองเนาะอย่างเช่นหอที่เราขาดตอนเนี้ยมันจะเป็นหอแสงหอมืดใช่ไหมที่ตัวละครเรามันไม่มีเอาไปลงให้มันผ่านได้แบบง่ายๆตัวของโลกิก็เลยจะมีข้อกังวลอยู่แค่นี้แต่ทีนี้ถ้าเราปั้นในช่วงเนี้ยดาวโลกิเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่าตรงที่ว่าในคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยในตอนเนี้ยรวมถึงตัวผมเองด้วยก็จะไม่รู้แล้วว่าเราจะเอาตั๋วใบกาชาตั๋วมิดเนี่ยเอาไปใช้กับอะไรนะครับตั๋วใบกาชาเนี่ยมันก็จะรู้สึกล้นๆแล้วในส่วนของพวกอธิษฐานเนี่ยเราก็สามารถได้รับตัวเพิ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับจากการสุ่มอะไรแบบนี้นี่เองเนาะทุกๆการสุ่มการหาตัวหาตัวแบบเนี้ยมันจะได้5แต้มนั่นหมายความว่าเวลาเราอัญเชิญตรงเนี้ยมันจะมีแต้มตรงนี้มาให้เอาอธิษฐานอีกรอบหนึ่งก็อาจจะได้ตัว X เนี่ย2 3 4ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามที่แต้มจำนวนเราทำได้นั่นเองทีนี้ในเบื้องต้นถ้าเรามีตั๋วใบกาชาตั๋วอย่างเงี้ยผมให้การันตีนะ60ใบมันจะได้ประมาณ1ตัวถ้าคุณผู้ชมมีอยู่ที่ประมาณสัก180ใบมันจะได้อยู่ที่ประมาณ3ตัวมาบวกกับตู้อธิษฐานอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณเท่าๆกันนะครับต้องพูดแบบนี้เพราะว่ามันจะมีแต้มที่แจกมาให้เราเนี่ยได้รีเล่นกันเรื่อยๆใช้200แต้มเพื่อแลกตัว EX เนี่ยมันจะทำดาวได้ไกลละแล้วในเบื้องต้นมันไม่จบแค่นั้นนะอันเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการสูญเสียความว่างเปล่าไปอย่างหนึ่งก็คือในการกวาดล้างเศษนั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยทำโลกิเลยคุณผู้ชมจะสามารถมากวาดล้างเศษเนี่ยได้อยู่ที่วันละ2เศษนะครับพยายามทำให้ตัวเย็กเนี่ยมีค่ามิตรภาพนะครับอยู่ที่20เวลนะครับมันจะได้การันตีเนี่ยเศษ 100% วันละ2เศษแน่นอนดังนั้นหมายความว่า1เดือนนะครับเราจะได้ EX เนี่ยทีละ1ตัวจากจุดนี้อีกนั่นเองนะครับดังนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนานะครับในส่วนของดาวในช่วงเวลาที่เรามีตัวมันแล้วกว่าล้างเศษทุกวันเนี่ยทำให้เราขยับดาวได้ค่อนข้างไวอีกนั่นเองนะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า
ตัวโลกิมันจะกังวลในเรื่องการซ้ำธาตุอย่างเดียวเลยนะครับปัญหาหลักๆของผมที่ผมกังวลตอนเนี้ยคือโลกิเก่งนะครับและเป็นตัวบั๊กเลยก็ว่าได้แต่มันดันไปซ้ำธาตุกับตัวจริงผมแต่ถ้าผมเป็นเลือกอาร์ทิมิสเนี่ยมันจะสูญเสียในระยะเวลาตอนที่เราเนี่ยไม่รู้จะกวาดล้างเศษอะไรในทุกๆวันเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยกว่าตัวอาร์ทิมิสจะเข้าอ่ะมันก็น่าจะอีกเป็นเดือนๆนะครับหลังตัวนี้เข้าเดือนนึงตัวหน้าก็ลุ้นว่าจะเป็น EX ตัวอะไรต่อไปนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันอย่างหนึ่งเลยทำให้เราสูญเสียช่วงระยะเวลาการกวาดเศษแต่ถ้าเราทำโลกิเนี่ยเรามีของดองไว้เยอะนะครับเราก็จะมีในส่งการกวาดล้างเศษไปด้วยมันจะทำให้ตัวโลกิเราอะดาวตันค่อนข้างไวนะครับมันจะทำให้ดาวเราอะสูงขึ้นด้วยและสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็ทำวิธีเดียวกันนี่แหละนะครับดองได้เหมือนกันตัว ID ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เติมเยอะเลยผมเนี่ยพยายามเปิดให้ดูตลอดนะครับว่าผมอะไม่ได้เติมเยอะเลยนะสำหรับในส่วนของตัวการเติมเกมนี้เนี่ยผมเติมไปอยู่แค่เนี้ยนานมากแล้วนะที่ผมไม่เคยได้เติมเลยดังนั้นนะครับมันก็น่าจะทำได้เหมือนกันนี่แหละคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าในตัวละครโลกิเนี่ยถ้าเอามาเล่นจริงๆนะครับในส่วนตัวผมอะถ้าผมมีแนวทางว่าจะสุ่มใช่ไหมผมอะจะเล่นแบบว่าเล่นเป็นแบบถ้ามันยังแค่2ทีมใช่ปะผมอะก็จะเอาน้องเนี่ยมาลงเล่นนะครับกับทีมเจ้าตัวทีมกระดูกนี้นี่แหละนะครับโดยการหาตัดตัวออกไปแต่ทีเนี้ยความสำคัญก็น่าจะต้องตัดทีอื่นแต่ว่าดาเมจผมล้นมากเลยนะอันนี้ปัญหาหลักๆเหมือนกันเพราะว่าทีม3ไม่มาสักทีไงในเซิร์ฟเวอร์นอกเขามาแล้วแต่ว่าของเรามันยังไม่ถึงช่วงที่จะต้องเล่น3ทีมใช่ไหมเอาตัวของตัวโลกิมาตอนเนี้ยมันจะดูว่างเปล่าไปหน่อยนะครับอันนี้มันเป็นความคิดแบบไกลๆกันได้เลยว่าเนี่ยเอาลงมาแล้วจะใส่ทีมอะไรทีม1ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นทีมน้ำใช่ปะแล้วทีม2อ่ะมันก็มีดาเมจกันแบบล้นๆอยู่แล้วจริงก็ล้นแล้วนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเป็นทีมรวมหรือจะเล่นเป็นทีมกระดูกอะดาเมจมันก็ต้องอยู่แค่คงที่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าจะเอาแบบจัดเต็มเลยก็เอาเมดูซ่าออกอย่างเงี้ยถึงจะได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีทีม3อ่ะมันจะตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะอันนี้คือแบบว่าตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนแต่ก็อย่างที่บอกไปเลยว่านี่แหละนะครับมันจะเป็นจุดการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากเลยคือแบบว่าตัวแม่งเก่งจริงอ่ะแต่เราก็ไม่รู้จะเอามาเล่นยังไงของเซิร์ฟเวอร์นอกที่เขาทำกันได้เพราะว่าตอนนี้เขาเล่นกัน3ทีมแล้วไงถ้ามันมี3ทีมนะผมจะจัดโลกิมาแบบไม่คิดเลยแล้วก็เอาตัวของโลกิหรือว่าตัวจริงเนี่ยแค่สลับกันก็พอว่าเราจะเอาไปเล่นกับมังกรอะไรมาถึงจะคอมโบกันได้ดีที่สุดเพราะว่าธาตุมันเหมือนกันนะครับเราก็จะต้องเอามันไปสลับกันนะครับว่าไอตัวเนี้ยควรจะไปลงทีมรมหรือว่าควรจะไปลงทีมกระดูกนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับนี่แหละก็จะมีแบบนี้เลยที่เราคิดได้นะคุณผู้ชมในตอนนี้มันเป็นตัวพูดยากนะมันเป็นตัวบั๊กก็จะมาประมาณนี้ละกันนะครับเอาพรีวิวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมดูด้วยผมไม่รู้ผมจะมาฝืนทำไมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันด้วยคือแบบเห็นพรีวิวตัวละครเนี่ยตื่นเต้นทั้งที่ตัวเองก็เจ็บคอนะแต่มันก็ตื่นเต้นไงเอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันแบบล่วงหน้าละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ